กี่โลกันแน่ครับเกียบ8 โล 9 โลตรง9 โลครับโอ้โหนะครับผ่านนะครับ9 โลผู้ชมดูแล้วรูปทรงคือเป็นแบบไหนวงรีหรือว่ากลมหรือยังไงกลมแล้วก็ผิวมันสวยแล้วก็ลายไหนชี้สิโอ้จะเป็นลายมันสวยลายนี่เป็นลายของเขาเลยใช่ไหมครับพี่สมพรเขาจะพามาดูนะครับว่าแตงโมวิธีทำให้ลูกใหญ่นะครับใหญ่บักเอฟนะครับลูกละ9 โลเลยนะครับพี่สมพรก็จะพามาดูครับเทคนิคการทำให้แตงโมลูกใหญ่นะครับลูก9 โลนะครับมีวิธีการนะครับมาดูเทคนิคนะครับขั้นตอนครับลุงเขาจะฉีดไอ้นมนะครับนมข้นกับแคลเซียมโบรอนนะครับโอ้ลูกใหญ่มากเลยครับตอนนี้ลูกใหญ่มากทุกลูกเลยครับให้ปุ๋ยหวานเลยพี่สร้างสีใช่ไหมโอ้สวยงามมากไหนลูกนี้กี่โลพี่นี่ผู้ชมดูนะครับมี7 โลแล้วครับใหญ่มากเลยครับ7 โล 8 โลแล้วลูกถ้ามันเดียวมันจะใหญ่ถ้าอย่างนี้มันเดียวมันใหญ่ไหนดูสิเนี่ยเขาแข็งแรงนี่ขนาดโอ้เดียวใหญ่นะครับนี่ขนาด2 เถาได้นี่ต้นเดียว2 เถาได้นี่ต้นเดียว2 เถานี่ได้10 โลแล้วแต่ถ้าเอาลูกเดียวมันจะได้10 โลขึ้นครับนี่รวมกันมัน10 โลแล้ว10 โลต้นเดียวได้นี่ต้นเดียวเขามันแข็งแรงแล้วลูกนี้ล่ะทำไมใหญ่จังพี่นี่อยู่เดียวโอ้อยู่เดียวใหญ่มากเลยครับประมาณ7 โลได้ยังนี่ได้แล้วครับโอ้7 กิโลนะผู้ชมนะพี่เขาบอกครับคัดคุณภาพเลยนะพี่นี่คัดคุณภาพอย่างดีเลยนะเสียงก็ผ่านนะครับพี่สมพรจะพามาทำ9 โลไหมพี่นี่มันมีเทคนิคไหมมีมาดูเต็มๆเลยนะครับนี่มาดูสิตรงนี้ใหญ่นะครับข้อมันจะยาวข้อยาวเหรอพี่ข้อยาวใหญ่แล้วมันสมบูรณ์ใช่ไหมตัวเนี้ยสมบูรณ์รูปทรงมันรูปทรงได้เนาะโอ้ใหญ่มากผู้ชมเดี๋ยวไม่ได้ทรงไม่ได้มันรูปทรงมี3 ลูกแล้วนั่นน่ะเราจะทำใหญ่มากครับอันนี้ทรงสวยแล้วที่เราจัดใช่ไหมจัดมันผิวก็ได้นะผู้ชมนะผิวสวยนะครับผิวสวยมากผิวสวยนะครับผิวออกเงาๆนะครับเทคนิคทำให้มัน9 โลนี่ทำยังไงพี่9 โลนี่ข้อ16 17นั่นแหละเอาข้อที่เท่าไหร่นะ16 17โอ้ต่อดอกข้อที่16 17นะผู้ชมนะนี่ลูกนี้นะต้องแข็งแรงขึ้น9 โลแน่นอนครับลูกตอนนี้ก็ประมาณสัก7 โลได้ไหมประมาณนั้น7 โลแล้วเนาะกะเอาเลยครับนั่นพวกไม่เหน็บปุ๋ยจะมีผลเงี้ยกันเรื่อยๆดินี่เห็นงดในปุ๋ยใหญ่มากเลยผู้ชมลูกเนี้ยโอ้โห8 โลได้พี่นี่จะเข้า8-9 โลแล้วผู้ชมเนี่ยดูโอ้โหใหญ่มากเลยครับโอ้บักเอฟเลยครับดูนะครับดูไอ้เครือนะครับไอ้เขาเรียกยังไงไอ้เถาเนาะดูเถาใหญ่ๆมากผู้ชมดูนี่แล้วก็จะตรงนี้ก็จะยาวนะครับเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับนะครับอันนี้ก็ปล่อยเลยพี่นี่นอนอย่างเงี้ยโอ้ห้ามไปแตะเลยใช่ไหมโอ้นอนก็นอนไปเลยนะครับตัวนี้มันใหญ่มากนะครับเพราะข้างล่างมันพอมาโดนแดดมันปรับตัวไม่ทำไม่โอ้เป็นเทคนิคนะครับโอ้นี่ลูกใหญ่มากเลยสุกแล้วรู้ได้ไงพี่เสียงเหรอเสียงมันฟังดูสิแย่แล้วกันอันนี้ยังไงนะสุกแล้วใช่พี่สุกแล้วฟังเสียงสิพี่ฟังเสียงสิโอ้เสียงไม่แป๊กใช่ไหมแต่มันจะปึ๊บใช่ไหมนี่สุกแล้วสุกแล้วใช่ไหมมาร์กไว้ได้เลยอันนี้ประมาณกี่โลพี่คาดว่านี่5 โลเลยนี่โอ้มันน่าจะเก็บแล้วนะผู้ชมนะมันไม่5แล้วครับใหญ่มันจะต่างกันโอ้นั่นเดี๋ยวฟังตัวนั้นพี่ฟังตัวนั้นสุกแล้วโอ้สุกบิ๊กหวานเท่าไหร่เนี่ย11 ขึ้น11 ขึ้นใช่ไหมโอ้เยอะมากผู้ชมก็ประมาณ5 ตันนะครับคาดว่าถ้าอย่างนี้มันตั้งเสียงมันดูซิอันนี้รูปนี้ได้ใช่พี่นี่ได้ก็ได้ยางก็ยังคงอยู่นะครับยางยังคงอยู่เท่าปัจจุบันนี้ครับจนออกขายเลยนะครับยางเนี่ยตั้งแต่วันต่อดอกมานะครับวันนี้ก็จะมาชั่งดูนะครับวันนี้มาชั่งดูนะครับว่านี่คือตาชั่งนะครับตาชั่งดูนะครับกี่โลครับลองดูนะครับ7 โล7 โลครึ่งนะครับเท่าไหร่7 โล 6 ขีด7 โล 6 ขีดนะครับผู้ชมดูนะครับนี่ลูกนี้นะครับนี่ยังไม่เต็มที่พี่นี่อีกประมาณกี่วัน5 วันได้ไหม
5 วันถึง 6 โอ้จะขึ้นไปที่8โลผู้ชมคาดว่านะ อาทิตย์หนึ่งพอดี โอ้ดูพี่สมพรช่างให้ดูเลยครับวันนี้เต็มนะครับโอ้โหเต็มนะครับนี่7โลนะครับ7โล6ขีดนะครับตอนเนี้ยคาดว่าจะขึ้นถึง8โลนะพี่เนาะประมาณ โลกลัวของมัน อันนี้ช่างให้ดูเลยนะครับผู้ชมครับโอ้เต็มนะครับวันนี้เราก็จะมาตามช่างดูนะครับว่า อันนี้กี่โลครับจะพิสูจน์กันนะครับแตงโมไร้เมล็ดนะครับลูกใหญ่บักเอฟมาดูลูกนี้นะครับ ที่เราถ่ายทำกันนะครับ จับลูกขึ้น ดูนะครับนี่คือยกเลยอันนี้ยกเขาขึ้นเลยนะครับยกเลยนะครับนี่พี่เขายกยังไม่ได้ขายยังไม่ถึงเวลานะครับแต่จะช่างให้ดูก่อนนะครับพิสูจน์เลยครับกี่โลพี่ ยังไม่อีกยังไม่ นั่นโอเค มันนี่8โล โอ้ลูกนี้นอนได้ไหมพี่เอานอนได้ไหมแต่อ แต่ ยาก ว่า นี่ ขวดมันเด้อ ระวังควนเลยนะครับเพราะยังไม่ได้ขายตอนนี้ครับ เย็นน่ะบ่เป็นหยัง กล้านะครับกล้าใส่โอ้เกือบ8โลแล้วผู้ชมโอ้โหการันตีนะครับเป็นเคล็ดลับเลยครับโอ้ลูกนี้ใหญ่มากครับ8กิโลนะครับนี่8โลนะครับเกือบเห็นนิดเดียวนะครับก็อีก5วันคงจะ8กว่านะพี่เนาะยังไม่ขายครับอีก5วันนะครับ1สัปดาห์นี่เลยครับเต็มที่จัดหนักเลยครับ ใหญ่หัวมันยาว โอ้ข้อที่เท่าไหร่พี่เลย โอ้ขวาที่เท่าไหร่บุญเลย ก่อนเก็บเรางดน้ำกี่วัน โอ้หลายวันอยู่นี่เป็น 5-6 วันวันนี้ โอ้5 วันใช่ไหมโอ้โหพี่มาดูลูกนี้ใหญ่มากเลย อยู่ที่7-8โลแล้วผู้ชมนะนี่ดูแล้วใหญ่มากนะครับฟังเสียงให้น้ำนะครับก็จะให้น้ำนะครับเดี๋ยวก่อนขายก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่เนาะก็จะหยุดให้น้ำนะอันนี้สีได้พี่นี่สีได้เนาะโอ้โหนี่ใหญ่นะครับดูยางก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ลูกที่เราตกวันนั่นแหละ ใหญ่มากเลย จะเป็นมือเราก็ต้องเคาะดูลูกแล้วมันจะเสียเน่าเสียมันจะลูกใหญ่ลูกใหญ่ตรงนี้เราไม่ตก เราต้องตบดูเรื่อยเลยพี่ มันใกล้ข้อที่5ที่6อันตราย ข้อที่มันอยู่ใกล้ใช่ไหม ใช่แล้วก็ อ๋อเป็นเทคนิคนะผู้ชมนะถ้าอยู่ใกล้เราต้องดูเรื่อยนะครับมันจะสุกก่อนนะครับ พี่เขาแนะนำนะครับ พี่สมพรลูกนี้เราคัดเข้าฟาร์มได้ไหมเนี่ยลูกเนี้ย ได้ครับ ไหนดูสิรูปทรงเป็นไงพี่รูปทรงต้องแบบไหนถ้าคัดเข้า แบบ ฟาร์ม นี้แหละสิ มันจะมนโค้งอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับกลมปักเลย กลมป๊อกแล้วก็เสียงล่ะตอนนี้สุกหรือยังเนี่ยลูกเนี้ย แล้วครับ มาดูลูกนี้สิพี่ใหญ่นะนี่ลูกเนี้ย นี่ก็จะยกให้เขาตัวไหน ประมาณ9โลได้ไหมเนี่ย อันนี้ว่าจะยกให้เขา 9โลหรือยังพี่ดูโอ้โหใหญ่มากชม9โล เสียงยังสุกนะ ใกล้ๆยังใกล้ยัง สุกนะ โอ้สุกแล้วใช่ไหมพี่โอ้ดูผู้ชมนะ ยังแน่นปิ๊กเลยนี่ไม่มีจะมี โอ้ใหญ่มากนะครับ ลูกนี้ไม่มีจะมี นี่9โลนะครับโอ้นี่ผิวสวยมากลูกเนี้ย มีสวย นี่พี่มาดูเนี่ยโอ้ผิวสวยอันนี้ผิวนี่ผ่านใช่ไหมพี่นี่ ทานเอง โอ้สีหม่นๆอย่างนี้ท่านผู้ชมนะลงไอ้นมข้นหวานกับอะไรนะพี่นี่ก่อนขาย ปุ๋ยหวานพวกชาลีเฟสเนี่ย ชาลีเฟสแล้วก็นมข้นหวานเนาะ ครับแล้วก็พวก แล้วมาพ่นใส่แคลเซียมโบรอน ทำให้กรอบ ทำให้กรอบเนาะโหคัดคุณภาพเลยครับเข้าฟาร์มนะครับ บางจะสุกบาง ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทางไลน์นะครับด้านล่างของพี่สมพรนะครับ อยู่บ้านตรงกลางหมู่5นะครับแถวมราชภัฏ101นะครับให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับดูนะครับรูปทรงไม่ได้นะจะเป็นแบบนี้นะครับ เหลือลูกเดียวก็ต้องเอาไว้ เอาไว้ใช่ไหมอันนี้เราก็กินเองซะนะอันนี้รูปทรงไม่ได้นะครับจะเบี้ยวๆนะครับไม่ผ่านนะครับเอาไว้กินเองก็แล้วกันนะครับไอของสวยๆก็ไปขายนะครับของที่มันเบี้ยวๆก็เอาไว้กิน โอ้พี่ลูกนี้ใหญ่มากเลยโอ้สวยงามมากผู้ชมดู นี่โอ้โห โอ้โหเอาเข้าอีกโอ้เสียงดูเสียงครับโอ้น่าจะอยู่ที่7โลเลยพี่นี่ 7 โลแล้ว 7โลนะผู้ชมนะดูใหญ่มากเลยครับโอ้ดูพี่ดูนี่ใหญ่มากเลย เสียงมันจะบล็อกเครื่อง โอ้ หัน โห ต้อง อันนี้ดีมากเลยพี่นี่ ดีมาก เอาดีนะครับโอ้สีสันใหม่ได้งาม5 วันเนาะงดให้น้ำแล้วใบก็จะเหี่ยวลงใช่ไหมพี่ใบแข็งแรง
ดูนี่ขึ้นไงเต็มเลยครับทายกันว่า8นะครับอันนี้9นะครับไปไกลนะครับเอาลูกใหญ่บักเอฟนะครับลูกเนี้ยพิเศษไปนับจากใบแรกนะครับใบแรกใบ2ใบ3ใบ4ใบ5นะครับมาถึงที่นี่นะครับจะลูกใหญ่แบบนี้ครับเป็นเทคนิคเลยนะครับโอ้ต่อดอกข้อที่16 17นะผู้ชมนะนี่ลูกนี้นะ ต้องใช้แรง ขึ้น9โลแน่นอนครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมแชร์ต่อด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ